วันนี้จะมาทดสอบแอมป์ยามาฮ่านะครับรุ่น A520 นะครับรุ่นนี้จะมีเราเนตแบบปรับได้นะครับถ้าปรับเราเนตสุดนี่เบสจะหนักมากนะครับรุ่นนี้ส่วนปุ่มโทนบายพาสนี่นะครับตัวนี้เอามีไว้สำหรับกดแล้วจะไม่ผ่านภาคโทนครับจะเป็นเสียงธรรมชาตินะครับลองฟังเสียงดูนะครับรุ่นนี้เสียงดีเหมือนกันครับผมได้พบศบตาน้องมาเที่ยวที่วสปนางฟ้าคงจำแรงมาล่อใจพี่จอแม่นวลละออไฟฝันใจบึงไปถึงที่รักสองเราฝากใจรักผูกพันเพียง1 เดือนที่เลื่อนจากกันไว้วันเจ้ามีคู่มั่นประคองในน้องว่ารักทหารทัพบกแล้วมาขอจนหัวอกกลับนองเจ้าไม่น่าแช่เชือนเห็นผลเรือนมีเงินมีทองแง่งเดียวบังเดียวไม่เหลียวมามองเงินเดือนให้น้องก็น้อยเต็มทีลืมทหารเดินดินลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรีลืมเจ้าลืมรถ EMC ลืม10 ตรีคนนี้เสียแล้วนอนลืมทหารเดินดินลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรีลืมเจ้าลืมรถ EMC ลืม10 ตรีคนนี้เสียแล้วนอนนาโอเคนะครับไม่มีเสียงหึ่งฮัมแม้แต่นิดเดียวนะครับวอลลุ่มก็ยังไม่ได้เบานะครับตอนนี้สนใจก็ติดต่อมานะครับเป็นแอมป์ยามาฮ่าที่ให้เสียงเบสได้ดีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับขอบคุณมากนะครับ